นิยายเสียงวายเรื่องสาบานรักแด่เจ้าแมวโฉดเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามและสนับสนุนได้ทุกช่องทางค่ะนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบตัวละครมีอาการหึงหวงอย่างรุนแรงและปรารถนาที่จะครอบครองอีกฝ่ายและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังบทที่ 31 ต้นฤดูร้อนพร้อมกับสายฝนเสียงสายฝนที่โปรยปลายลงมากระทบกับกระเบื้องเผาดินจนเกิดเสียงหนักอึ้งตามมาด้วยเสียงคำรามก้องบนท้องฟ้าประกายแสงวาวาบปรากฏในหมู่เมฆสีดำชวนให้จิตใจสั่นไหวเป็นการเตือนก่อนเสียงกับนาฏดังสะเทือนทุกรอบทิศทางเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วมักมีมรสุมเกิดขึ้นบ่อยๆแต่ถือว่าเป็นยามดีที่จะได้ปลูกข้าวในช่วงนี้ชาวเกษตรกรคงจะยินดีมิน้อยที่จะได้ต้นกล้าเพาะปลูกเจียงหนานถือว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่สุดสามารถปลูกพืชผลได้ตลอดทุกฤดูกาลต่างๆเพราะภูมิประเทศอยู่ในจุดที่มีปากทางแม่น้ำไหลผ่านสามารถทำการค้าทั้งทางเรือและทางบกบรรพบุรุษราชวงศ์หลี่จึงได้กลับมาเลือกสถานที่นี้เป็นเมืองหลวงชั่วคราวหลังจากที่ดินแดนทางเหนือของจงหยวนถูกคนนอกด้านชาวตาตารุกรานยึดดินแดนไปแม้ประวัติศาสตร์จะจารึกเรื่องราวของดินแดนจงหยวนของชาวฮั่นมานับร้อยปีถูกรุกรานมากมายเพียงใดย่อมมีเจียงหนานถูกสลักบันทึกไว้ในนั้นเสมอเพราะแม้ว่าจงหยวนทางเหนือจะถูกยึดคืนมาได้แต่ทุกๆครั้งที่ถูกตีแต่ก็มักจะอพยพมาใช้เจียงหนานเป็นหลักปักฐานที่2เสมอครั้งของราชวงศ์หลี่ก็เช่นกันเพราะดินแดนทางเหนือถูกชาวตาตารุกรานขับไล่จนเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางต่างหนีตายอพยพกันมาที่นี่แม้ข่าวคราวที่เหลือจะรู้มาว่ายังมีชาวฮั่นอีกมากมายยังคงอาศัยอยู่ที่จงหยวนบ้างก็ทยอยอพยพหนีความป่าเถื่อนออกมายังตอนใต้เซียววิหลงยืนทอดสายตามองสายฝนพรำที่ตกอย่างหนักมาตั้งแต่ที่ฟ้ายังไม่สว่างอย่างใจลอยดวงตาดอกท้อทอประกายความรู้สึกเห็นอกเห็นใจบรรพบุรุษของตนเองแม้ว่าเจียงหนานจะเป็นเมืองที่ดีแห่งหนึ่งทว่าก็ยังคับแคบเกินไปอยู่ดีอีกทั้งยามนี้ผู้คนอพยพลงมาทางแดนใต้ประชากรจะยิ่งอัดแน่นและเสบียงยามฉุกเฉินอาจจะไม่เพียงพอหากยังไม่รีบทำการยึดจงหยวนดินแดนทางเหนือคืนให้เร็วที่สุดเพื่อกระจายผู้คนออกไปรังแต่จะเกิดความวุ่นวายตามมามากมายอย่างการกบฏจากราษฎรอีกทั้งฝนยังคงตกไม่หยุดหากยังตกติดต่อกันเรื่อยๆเช่นนี้เขื่อนกั้นน้ำอาจจะเอาไม่อยู่แน่บุรุษหนุ่มดวงตาดอกท้อคู่สวยสะท้อนอารมณ์กลัดกลุ้มในอดีตชาติช่วงเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติก็น่าจะเริ่มต้นมาจากการที่ฝนตกมิหยุดเช่นนี้แหละช่วงนั้นมีฎีการายงานถึงเขื่อนกั้นน้ำพังส่งผลให้เมืองและหมู่บ้านใกล้เคียงที่อยู่ติดริมแม่น้ำเกิดน้ำท่วมกระทันหันชาวบ้านต่างหายสาบสูญผู้ที่ยังรอดได้แต่พลัดถิ่นไร้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากและพื้นที่บางส่วนได้รับความเสียหายยามนั้นเซียววิหลงอยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาด้วยตนเองว่าเกิดอะไรขึ้นเขาซึ่งได้เตรียมตัววางแผนหลบหนีออกจากราชวังยังไม่ทันได้ถึงเมืองต้นเหตุก็ถูกมู่เหวินฉินตามไปจับตัวกลับมาขังอยู่ภายในวังหลวงจากนั้นเขาก็มิได้รู้ข่าวคราวอะไรมากแต่หลี่เหรินเจินทรงงานหนักจนมิได้มีเวลาแวะมาหาเขาใช้เวลานานพอสมควรได้ยินว่ามีการสร้างเขื่อนใหม่คราวนี้สร้าง3 ชั้นด้วยความเข้มงวดเพื่อเป็นการชะลอระลอกน้ำยามน้ำหลากและสามารถถ่ายเทน้ำไปลงยังทะเลสาบไทยแต่กว่าจะได้วิธีนี้ก็ใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จทำให้หลังจากนั้นเกิดเหตุกบฏชาวบ้านตามมาเพราะผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้ต้องจัดกองทัพลงมาปรับสูญเสียราษฎรอีกเป็นจำนวนมากทำให้การรวบรวมกำลังไพร่พลเพื่อไปยึดดินแดนจงหยวนคืนใช้เวลาร่วมนับ10 ปีมาชาตินี้เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆต่อให้มีข่าวน้ำท่วมออกมาเขาก็ยังสามารถออกไปดูเพื่อไปให้เห็นกับตาว่าเขื่อนพังลงมามีความเสียหายมากแค่ไหนเนื่องจากสาเหตุใดกันแน่ถึงทำให้หลี่เหรินเจินเสียเวลาไปมากโขในการจัดการปัญหาต่อให้เซียววิหลงไม่ชอบยุ่งกับการเมืองแต่เขาไม่ใช่คนพบเจอความเดือดร้อนตรงหน้าไม่คิดช่วยเหลือหากจะให้ตนไปเอ่ยปากบอกคนในราชสำนักก็ไม่ใช่หน้าที่ของพระชายาเช่นเขาแต่เขามีหลี่หานโจวไม่ใช่หรือจะใช้สิ่งเดิมๆไปกล่าวอ้างอีกมันจะเป็นสิ่งที่น่าสงสัยไหมนะคราวนั้นตนก็พูดไปว่าฝันเห็นจึงได้บอกดารุณหนุ่มแบบนั้นออกไปถ้าว่าคราวนี้จะให้ตนไปบอกว่าฝันเห็นน้ำท่วมมันก็คงเป็นเรื่องเหลวไหลแต่จะให้ปล่อยไปก็คงมิได้
แม้ว่าเจียงหนานจะมีสายน้ำและคลองมากมายที่ช่วยให้น้ำไหลผ่านลงสู่ทะเลจึงเป็นดินแดนที่มีความปลอดภัยแม้แต่พวกคนนอกด่านก็ยังยากที่จะรุกรานไม่งั้นก็คงไม่วางแผนโค่นล้มอำนาจองค์จักรพรรดิหลี่หรอกกระนั้นจุดสำคัญคือเขื่อนกักเก็บน้ำในปีนี้ต่างหากเดิมที่ก่อนหน้านั้นเซียววิหลงเคยหยิบยกประเด็นนี้มาเอ่ยกับชางเย่ยวฉินตอนไปเยี่ยมค่ายบุรุษหนุ่มในตาสีดำนินเรียวใบหลิวสวยจับจ้องมองมาทางเซียววิหลงด้วยความสงสัยเหตุใดน้องหลงจึงหยิบยกเรื่องนี้มาค่ะยามนั้นตนนึกมิออกจะบอกชางเยวินว่าเขาย้อนอดีตมาจึงรู้เหตุแต่เอ่ยไปใครจะเชื่อยิ่งทำให้เขากลายเป็นตัวประหลาดมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีกเดิมตัวเขาก็เป็นคนแปลกอยู่แล้วหากเอ่ยความจริงออกไปคงจะได้ถูกมองอย่างสงสัยแล้วความลับในอดีตชาติอาจจะทำให้คนอื่นๆรู้สึกเหมือนถูกทำให้ดูโง่เขลาพี่ฉินข้าแค่สมมุติท่านก็รู้ว่าเจียงหนานในยามนี้แตกต่างจากที่แล้วมาประชากรเยอะอาชญากรรมในหมู่ผู้อพยพจึงสูงอีกทั้งต่อให้ท้องพระคลังเก็บสะสมเสบียงที่อยู่ได้นับ10 ปีหากจู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมิสูญเสียไปชั่วพริบตาหรือชางเย่ยวฉินคล้อยตามแนวความคิดนี้อดประหลาดใจมิได้เซียววิหลงช่างมองการไกลอีกอย่างราชสำนักยามนี้ก็มิได้ใส่ใจตรงจุดนี้จริงๆเพราะเชื่อมั่นในระบบการระบายน้ำที่เก่าแก่ที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดแถมยังส่งคนไปจัดการดูแลอย่างเคร่งครัดจึงมิได้ใส่ใจถึงเราจะเพียงคิดหากเกิดจริงๆย่อมทำอะไรมากมิได้ในเมื่อไรซึ่งอำนาจและกำลังที่เหลือก็อยู่ที่ทางราชสำนักจะจัดการเซียววิหลงนึกถึงบทสนทนาของพวกเขาในเวลานั้นรู้สึกเหมือนนกตัวเล็กๆที่ไร้พละกำลังมันคือความจริงที่พวกเขาไร้อำนาจและกำลังเซียววิหลงถอนหายใจความรู้สึกยามนี้กดดันเขายิ่งท่าทางจึงมีความทุกข์ใจเป็นการย้อนอดีตที่ต้องใช้ความคิดเยอะจะกระทำลงมือตามอำเภอใจก็ไม่ได้อีกพระชายาทรงกลัดกลุ้มสิ่งใดอยู่หรือพะยะค่ะดารุณน้อยที่ยืนรับใช้พระชายาบุรุษยืนมองเซียววิหลงที่ได้แต่นั่งทำสีหน้าปนทุกข์ถอนหายใจบ่อยเสียจนมันไม่ปกติเซียววิหลงเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตนมิได้อยู่คนเดียวเขาหันสายตามามองดารุณน้อยที่ยามนี้หน้าตาสะอาดสะอ้านหมดจดรูปร่างเดิมที่ผอมเสียจนเหมือนคนป่วยยามนี้เปล่งปลั่งผ่องใสจนหน้ามองใบหน้าเล็กๆนั้นให้ความรู้สึกองอาจและสูงส่งจือซานพะยะค่ะพระชายากระหม่อมเองจือซานวันนี้เจ้ามารับใช้ข้าเพียงผู้เดียวหรือพะยะค่ะพอดีเจ้าสุยมีอาการท้องเสียจึงไม่มีแรงลุกจากเตียงกระหม่อมจึงมาเพียงผู้เดียวเซียววิหลงเฝ้าสังเกตยามนี้จือซานกล้าเอ่ยตอบกล้าต่อสนทนากับเขาผิดจากคราวแรกที่เอาแต่นิ่งจ้องมองและมีความระแวงแม้จะนิ่งเฉยแต่ทว่าสายตาก็แสดงถึงความกังวลจนกระทั่งตนบอกว่าจะยกเลิกสัญญาส่งหนังสือทาสคืนเด็กน้อยจึงลดความหวาดระแวงลงเหมือนลูกแมวตัวน้อยที่กางกรงเล็บวิตกไปหมดเช่นนั้นวันนี้ข้าให้เจ้าลองฝนหมึกให้ข้าแล้วกันได้ยินมาว่าเจ้ารู้หนังสือและฉลาดมากหากสนใจอยากอ่านหนังสือในห้องหนังสือข้าจะบอกซุนกงกงอนุญาตให้เจ้าเข้ามาหยิบยืมได้ข้าขอบพระทัยพระชายาพะยะค่ะแววตากลมโตสะท้อนแววยินดีใบหน้ากลมๆแดงอย่างเขินอายช่างน่ารักน่าชังจริงๆจือซานจึงพับแขนเสื้อแล้วหยิบแท่งหมึกมาฝนที่แท่นฝนหมึกเบาๆเซียววิหลงหันมาเท้าคางมองการกระทำและท่วงท่าของจือซานที่คล่องแคล่วและสง่างามเหมือนคุณหนูคุณชายที่มียศถาดารุณน้อยเพียงวัยเท่านี้ต้องประสบพบเจอกับเรื่องโหดร้ายอย่างโชคดีที่เขาไปพบเจอไม่รู้ว่าชาติที่แล้วก่อนเขาจะย้อนเด็กคนนี้คงเจอเรื่องเลวร้ายอยู่แน่ๆการย้อนเวลามาในครั้งนี้ช่างดีจริงๆเซียววิหลงคิดเช่นนั้นตระกูลชางจวนอัครเสนาบดีฝั่งซ้ายชางเย่ยวฉินยามนี้ละมือออกจากตำราเงยหน้ามองสายฝนที่ตกพรำมาตลอดนับแต่เช้าใบหน้าคมคายงดงามเริ่มมีสีเลือดฝาดผุดผ่องมากกว่าปกติเดิมชางเย่ยวฉินก็มีผิวขาวราวหยกอยู่แล้วแต่ช่วงหายจากอาการป่วยบุรุษหนุ่มร่างสูงโปร่งสง่าฉายแววความมีน้ำมีนวลยิ่งกว่าเดิมแถมยังมีกลิ่นอายบรรยากาศการเย้ายวนหน้ามองแม้นเจ้าตัวจะไม่ต่างจากเดิมมากนักผู้เป็นบิดาถึงกับมองอย่างเคร่งเครียดบิดาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงแต่กระนั้นก็มิได้ถามไถ่เรื่องส่วนตัวเพราะรู้ดีว่าบุตรชายคนรองผู้นี้สามารถจัดการปัญหาของตนเองได้ขอให้เป็นเช่นนั้นจริงๆแม้บิดาจะคิดเช่นนั้นแต่ชางเย่ยวฉินคงทำให้ผิดหวังเสียแล้วยามนี้บุรุษหนุ่มนึกถึงค่ำคืนที่มีร่วมกันกับองค์รัชทายาทหนุ่มผู้งดงามหลังจากที่เซียววิหลงกลับจวนอ๋องไปครานั้นตกดึกสงัดภายในห้องของชางเย่ยวฉินก็มีบุรุษหนุ่มผู้สูงศักดิ์มาเยือนถึงห้องนอนรูปร่างสูงใหญ่องอาจใบหน้าคมคายเด่นชัดดวงตาเรียวหงรุ่ยเฟิ่งเหยียนหางตกเย้ายวนจมูกโด่งคมด้วยรูปริมฝีปากเรียวบางหยักสวยชางเย่ยวฉินเห็นองค์รัชทายาททรงเสด็จมาหากลางดึกสงัดจึงรู้สึกตกใจมิใช่น้อยเดิมนั้นตนนึกว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นร่วมกันในวังหลวงเป็นความผิดพลาดที่ไม่อาจจะสานต่อได้
อีกทั้งพระองค์เองยังทรงมิได้เอ่ยปากถามสิ่งใดได้แต่ปล่อยเขากลับจวนมาจากนั้นก็มิได้มีการเคลื่อนไหวใดๆอีกเลยยิ่งทำให้ชางเย่ยวฉินมิอาจล่วงรู้ความคิดขององค์รัชทายาทได้หายดีแล้วหรือกระหม่อมหายดีแล้วพะยะค่ะองค์รัชทายาททรงเสด็จมาเช่นนี้ข้ามาหาเจ้าชางเย่ยวฉินที่กำลังจะเอ่ยถึงกับมิอาจเอ่ยตอบได้ดวงหน้าฉายแววตะลึงงันก่อนที่เจ้าตัวจะรีบเรียกสติของตนให้กลับคืนมาปรับสีหน้าตนเองให้เป็นปกติองค์รัชทายาททรงมีเรื่องอะไรกับกระหม่อมหรือพะยะค่ะการแสดงออกก่อนหน้านั้นของชางเย่ยวฉินมิอาจเสแสร้งทำได้ลีเหรินเจินรู้สึกพอใจอย่างประหลาดที่ชางเย่ยวฉินมีกริยาตอบสนองเช่นนั้นก่อนจะกลบเกลื่อนด้วยความเงียบขรึมชวนให้รู้สึกอยากหยอกเย้าให้เสียอาการมาดูอาการเจ้าว่าหายดีแล้วหรือยังกระหม่อมหายดีแล้วพะยะค่ะน้ำเสียงเบาลงดวงตาใบหลิวหลุกต่ำราวกับเขินอายในสิ่งที่เอ่ยองค์รัชทายาทอาจจะหมายถึงอาการป่วยหรืออาจจะหมายถึงตรงจุดนั้นที่ถูกรังแกจนบวมก่อนหน้าเช่นนั้นย่อมดีแล้วลีเหรินเจินสุรเสียงอ่อนนุ่มลงมีความอ่อนโยนแอบแนบตามน้ำเสียงคนฟังสัมผัสได้ถึงความห่วงใยกระหม่อมทำให้พระองค์ทรงกังวลแล้วขออภัยพะยะค่ะทั้งสองต่างยืนมองกันภายใต้แสงเทียนภายในห้องแสงไฟวุบวาบสะท้อนความงดงามของคนตรงหน้าเข้ามาในสายตาหลี่เหรินเจินแม้จะสงบนิ่งแต่ยามเมื่อได้พบชางเย่ยวฉินความสุขุมเยือกเย็นที่มีมายาวนานราวกับถูกสะบ้านลงด้วยมือที่มองไม่เห็นอยากจะจับคนผู้นี้จับยึดตึงไว้บนเตียงต่างอยากจะลิ้มรสและดูดกลืนริมฝีปากเรียวบางสวยอย่างหิวกระหายอยากจะสอดใส่บางสิ่งที่ร้อนระอุเสียดสีกับกลีบดอกสีสวยให้เกิดสีเข้มอยากจะได้ยินเสียงครวญสุขสมและร่ำไห้ความรู้สึกคลั่งไคล้และความปรารถนาอันแรงกล้าเช่นนี้เกิดขึ้นหลังค้นพบความจริงว่าชางเย่ยวฉินคือคนผู้นั้นแม้เมื่อก่อนความรู้สึกเหล่านี้เขาเคยมีให้เซียววิหลงมาโดยตลอดแต่ค่ำคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่ตนทุ่มเทช่วยคนผู้หนึ่งออกห่างจากปากเสือปากจระเข้อย่างมู่เหวินฉินด้วยความรู้สึกครึ่งกลางถึงขนาดอยากพบอยากรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายจนกระทั่งใช้เวลาร่วมกันทั้งคืนบนเตียงต่างแม้ครั้งนั้นความเจ็บจากการถูกกัดได้จางหายไปแล้วก็ตามแต่ตนเองนานวันก็ยิ่งรู้สึกอยากพบอยากจะเก็บคนผู้นี้ไปกักขังในเรือนบรรทมของตนเองเสียให้รู้แล้วรู้รอดมันคือความรู้สึกที่แรงกล้าอย่างมากชางเย่ยวฉินแม้ไม่เป็นวรยุทธ์แรงหักคอไก่ก็ยังไม่มีเลยแต่เขาสัมผัสได้ถึงแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่ส่งมอบมาทางสายตาเรียวหงสวยคู่นั้นทำให้ชางเย่ยวฉินเกิดขยับตัวไม่ออกรู้สึกขาไร้สิ้นเรี่ยวแรงขึ้นมาเสียอย่างนั้นเขาไม่ชอบความรู้สึกเช่นนี้จริงๆเมื่อมีมือที่มองไม่เห็นจับบีบคอจนหายใจหายคอไม่คล่ององค์รัชทายาทกระหม่อมกลัวพะยะค่ะเมื่อได้ยินคำนั้นหลี่เหรินเจินหยุดสายตาและความรู้สึกนั้นลงทันทีบรรยากาศกดดันรอบๆตัวก่อนหน้าหายไปทำให้ชางเย่ยวฉินเริ่มหายใจโล่งขึ้นมาบ้างข้าทำให้เจ้ากลัวหรือพระองค์ทรงจ้องมองกระหม่อมเช่นนั้นย่อมรู้สึกได้ชางเย่ยวฉินมิรู้ว่าควรเอ่ยออกไปตามตรงดีหรือไม่เขามิอาจบอกว่าสายตาของพระองค์ที่จ้องมองมาที่ตนราวกับอยากจะจับเขากลืนทั้งตัวความปรารถนาที่ส่งมานั้นรุนแรงจนเขาใจสั่นและกลัวเพราะรู้สึกไม่ชอบแปลกเมื่อได้ยินเช่นนั้นหลี่เหรินเจินจึงเลือกที่จะไม่มองตรงๆชางเย่ยวฉินรู้สึกผิดขึ้นมาบรรยากาศจึงกระอักกระอ่วนขึ้นมาเล็กน้อยจนไม่รู้ว่าจะสนทนาเรื่องใดต่อได้เป็นหลี่เหรินเจินที่เอ่ยขึ้นคุณชายชางพะยะค่ะองค์รัชทายาทคืนนี้ข้าจะอยู่กับเจ้าจะให้ข้าอยู่ด้วยหรือไม่ชางเย่ยวฉินมิคิดว่าจะได้ยินเรื่องเช่นนี้การที่มีรัชทายาทมาหากลางดึกแถมโผล่มาอยู่ในห้องนอนของเขาพร้อมกับกล่าวเรื่องเช่นนี้ออกไปชางเย่ยวฉินต่อให้ฉลาดแต่เรื่องพวกนี้เขาก็ยากจะรับมือได้หากเป็นรับสั่งของพระองค์กระหม่อมน้อมรับคำบัญชาพะยะค่ะคำตอบแสนเรียบง่ายแต่ทำให้คนฟังยกยิ้มมุมปากได้ใบหน้าคมคายหล่อเหลางดงามแสดงออกอย่างยินดีก่อนจะเดินเข้ามาหาชางเย่ยวฉินมือเพรียวสวยแข็งแกร่งและใหญ่หยับกระด้างมือคู่นี้ที่เคยลากไล้ผิวกายของเขาไปมาระหว่างร่วมสุขสมทำให้ใบหน้าขาวแดงขึ้นยามเมื่อนึกถึงมือทั้งสองจับมือและประคองเขามายังเตียงต่างภายในห้องให้ลงมานั่งก่อนจะรวบกอดชางเย่ยวฉินเข้าไปกอดให้ศีรษะลงมาแนบอิงแอบที่ไหล่กว้างของตนชางเย่ยวฉินได้กลิ่นหอมอ่อนๆที่ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายจากเรือนร่างขององค์รัชทายาทคล้ายกลิ่นเครื่องหอมชนิดหนึ่งกลิ่นจากกายพระองค์คือสิ่งใดหรือพะยะค่ะชางเย่ยวฉินกล่าวเบาๆเสียงจึงอู้อี้หลี่เหรินเจินได้ยินจึงผุดรอยยิ้มจางๆขึ้นมากลิ่นไม้หอมเจ้าชอบหรือชางเย่ยวฉินนิ่งไปไม่รู้ว่าควรตอบเช่นไรดีแต่หากเอ่ยตามความจริงเขารู้สึกว่าชอบกลิ่นนี้มากชอบพะยะค่ะงั้นข้าจะแบ่งให้เจ้าสักส่วนดีหรือไม่
ชางเย่ยวฉินได้ยินจึงตกใจรีบผละตัวออกมาจากไหล่กว้างเงยหน้าศพมององค์รัชทายาทด้วยแววตกใจไม่ต้องพะยะค่ะกระหม่อมแค่รู้สึกว่ากลิ่นหอมเช่นนี้เหมาะกับพระองค์ยิ่งนักหรือเจ้าชอบที่ได้กลิ่นนี้จากตัวของข้ามากกว่าหืมลี่เหรินเจินกล่าวหยอกมีกระแสเสียงเย้านิดๆทำให้ชางเย่ยวฉินหน้าแดงอย่างห้ามไม่อยู่ลี่เหรินเจินจึงยิ่งรู้สึกพอใจมากขึ้นอีกตนชมชอบชางเย่ยวฉินในขณะนี้เสียอย่างมากทั้งไร้เดียงสาซื่อตรงทุกอย่างล้วนทำอย่างเป็นธรรมชาติแสดงให้เห็นว่าตัวของชางเย่ยวฉินคือวินยูชนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอำนาจใดๆจะให้คนผู้นี้อยู่แต่วังหลังคงน่าเสียดายกระหม่อมผิดไปแล้วชางเย่ยวฉินมิได้แก้ตัวเพราะเขาไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไรมันคือความจริงที่เขาชอบได้กลิ่นเช่นนี้จากร่างกายของอีกฝ่ายมากกว่ามันมีเสน่ห์จนน่าหลงไหลคำตอบนั้นก็อยู่เหนือความคาดเดาของลี่เหรินเจินจนอดเอ็นดูมิได้ข้าจะยกโทษให้เมื่อเจ้าจูบตรงนี้ลี่เหรินเจินชี้ไปที่ริมฝีปากเติงมุมปากยกยิ้มนิดๆใบหน้าคมคายหล่อเหลาแต้มความนุ่มลึกอ่อนโยนชางเย่ยวฉินมองตามทุกท่วงท่าก่อนจะมองที่ริมฝีปากคนตรงหน้าใบหน้าที่แดงอยู่แล้วยิ่งแดงเข้าไปใหญ่หากกระหม่อมจูบไปแล้วพระองค์ต้องอดทนไว้นะพะยะค่ะอย่ารุ่มร่ามเกินเลยลี่เหรินเจินเพียงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยที่อีกฝ่ายเช่นนี้ก็ชวนให้รู้สึกเอ็นดูจนอยากจับฟัดคงกลัวสินะจนต้องดักทางเอาไว้ฝ่ายองค์รัชทายาทหนุ่มไม่ได้รับเพียงพยักหน้าชางเย่ยวฉินจึงทำใจกล้าก่อนจะยื่นใบหน้าเข้าใกล้ประทับจูบลงที่กลีบริมฝีปากหล่างเบาๆแล้วพลาออกต่อให้อยากรุ่มร่ามก็คงมิทันเจ้าสุรเสียงทุ้มลึกนุ่มนวลกล่าวเย้าเบาๆเพราะอีกฝ่ายมาไวไปไวกระหม่อมเพียงข้าเข้าใจข้ามิทำอะไรเจ้าภายในจวนของอัครเสนาบดีชางหรอกแม้หลี่เหรินเจินอยากจะทำแต่เพราะชางเย่ยวฉินเพิ่งจะหายป่วยได้ไม่นานตนไม่อยากฝืนร่างกายของบุรุษหนุ่มผู้แสนล้ำค่าให้ต้องไปล้มหมอนนอนเสื่ออีกครั้งให้เกิดพิรุธอย่างไรหากพาไปข้างนอกย่อมทำสิ่งใดได้ตามใจปรารถนาค่ำคืนนั้นทั้งสองเพียงแค่นอนพูดคุยแม้ส่วนมากจะเป็นเรื่องการเมืองการปกครองรวมถึงราษฎรที่อพยพลงตอนใต้ดินแดนทางเหนือการค้าขายตามเขตชายแดนและฝั่งทะเลและเขื่อนกั้นน้ำในฤดูร้อนที่ต้นฤดูมักมีฝนเทลงมาเสมอบุรุษหนุ่มทั้งสองคุยแต่เรื่องพวกนี้อย่างเป็นการเป็นงานไม่มีเรื่องชวนให้รู้สึกหวานล้ำเลยสักนิดแต่ลี่เหรินเจินกลับรู้สึกชื่นชอบช่วงเวลานี้อย่างมากตัวตนของชางเย่ยวฉินมีแต่เรื่องให้คาดไม่ถึงทั้งนั้นจบตอนที่31นี้เขาเรียกหลงรักแล้วองค์รัชทายาทหากชื่นชอบผลงานสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ค่ะหากอยากสนับสนุนนักเขียนสามารถสนับสนุนได้ทุกช่องทางแล้วพบกันตอนใหม่ค่ะ